โอ้ท่ามกลางสงครามการค้านะใครจะไปคิดว่าประเทศที่แบบเจ็บหนักสุดแบบโดนผลกระทบซวยสุดไม่ใช่จีนโดนตัวเลขเยอะที่สุดแต่ไม่ได้เจ็บหนักที่สุดค่ะเผลอๆแบบแทบจะไม่ได้เจ็บเลยด้วยซ้ำไม่ใช่ประเทศอะไรในบริกส์เลยไม่ใช่ในเอเชียแน่นอนไม่ใช่ไทยแต่เป็นประเทศที่แบบเพื่อนสนิทชิดใกล้อเมริกาเลยใช่อยู่โซนยุโรปคือประเทศไหนรู้ปะซวยสุดในสงครามการค้ารอบนี้ประเทศเยอรมนีค่ะทรายไปเจอข้อมูลนี้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันต้องเอามาดูตัวเลขข้างในหน่อยไหมเพราะว่างงเหมือนกันเยอรมนีจริงเหรอที่แบบเจ็บหนักที่สุดอะแต่คลิปนี้นะก่อนอื่นจะต้องขอบคุณนาริตค่ะที่ส่งสร้อยพลอยทูมารีนเส้นนี้มาให้มันสวยมากอะคือตอนที่ทรายเห็นพลอยเม็ดนี้นะที่ร้านนาริตอะเหมือนรักแรกพบเลยตอนแรกก็แค่แบบแอบชอบเฉยๆแต่ว่าคุณนาริตเขาบอกว่าชอบเม็ดนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมีกล้องให้ดูแล้วคุณนาริตก็เลยเอาไปวางแล้วส่องกล้องให้ดูพอส่องกล้องเข้าไปเท่านั้นแหละเห็นในพลอยเม็ดนี้มันก็จะมีความแบบชั้นหินสีไล่สีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูลุสไซนะรู้สึกเหมือนแบบมันคือสตอรี่อ่ะมันคือเรื่องราวที่อยู่ในหินแล้วยิ่งดูมันยิ่งดึงดูดฟีลเหมือนตกหลุมรักอย่างนั้นนะคุณนาริตก็เลยบอกว่าเล่าให้ฟังนะว่าไอความสีสันที่มันไล่กันในหินเม็ดนี้เนี่ยมันก็มีแค่เม็ดเดียวในโลกเรื่องราวที่มันมีในหินเม็ดเนี่ยมันก็มีแค่เม็ดเดียวในโลกแล้วพลอยมันก็เลือกคนคุณนฤทธิ์ก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเอาพลอยเม็ดนี้ไปออกแบบเป็นสร้อยให้คุณทรายนะอะไรเงี้ยแล้วรอประมาณ 2-3 อาทิตย์ในที่สุดทรายก็ได้สร้อยเส้นนี้มามันแบบมันสวยมากจริงๆของจริงสวยกว่าที่เห็นในกล้องอีกมั้งเนี่ยทรายตั้งชื่อมันว่าสร้อย Money Monster เพราะว่าเป็นสี CI ของช่องทรายด้วยถ้าใครแบบอยากได้ฟิลความเห็นแล้วตกหลุมรักอะไรแบบนี้ได้นะไปเลยนาริตส่วนใครที่ฟีลว่าประเทศที่ซวยที่สุดจากภาษีกีดกันการค้าของโดนัลด์ทรัมป์เป็นเยอรมันได้ยังไงก็มาฟังข่าวนี้ต่อเลยค่ะเพราะว่าถ้าไล่ตัวเลขกันแล้วจริงๆทั้งโลกใบนี้นะเยอรมันถือว่าโดนน้อยนะโดนไปแค่ 15% แบบ overall คือจริงๆเยอรมันก่อนหน้านี้ 15% แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าจะโดน 25% แต่ไปเจรจากันอะไรใดๆแล้วก็ออกมาแบบ compromise ว่า 15% ในสินค้าทุกๆอย่างที่ made in เยอรมันก็แล้วกันซึ่งผลออกมานะพอเริ่มต้นใช้ภาษีกีดกันการค้านี้จริงๆ GDP เยอรมันร่วงเลยจ้าล่วงเยอะกว่าที่คาดการไว้ด้วยแล้วก็ตัวเลขอื่นๆที่บ่งบอกสุขภาพเศรษฐกิจของเยอรมนีนะที่มันแย่อยู่แล้วแย่ลงไปมากกว่าเดิมอีกตรงนี้แปะไว้ก่อนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีนี้จะไปไล่ให้ดูก่อนว่าทำไมไอ้ภาษีกีดกันการค้าจากโดนัลด์ทรัมป์ประเทศที่โดนแรงที่สุดทำไมมันถึงไม่แย่ที่สุดล่ะไปที่ประเทศจีนก่อนเพราะจีนโดนหนักกว่าใครเพื่อนเลยใช่ปะที่ประเทศจีนนะเขาโดนภาษีกีดกันการค้าจากโดนัลด์ทรัมป์มาแล้วรู้สึกแบบไม่ได้เจ็บอะไรมากมายเพราะอะไรรู้ปะเพราะเขาเคยโดนมาก่อนหน้านี้แล้วเขาก็มี learning curve แบบเรียนรู้ครั้งนี้เขาก็เลยแบบไม่ยอมเจ็บเหมือนเดิมไงประเทศจีนเนี่ยเขาก็เคยพึ่งพาการส่งออกไปสหรัฐอเมริกามากเหมือนกันดูจากกราฟนี้นะคะจะเห็นว่ารายได้ที่จีนได้จากการขายของให้สหรัฐอเมริกาเคยคิดเป็นถึง 7% ของ GDP จีนเมื่อปี 2006 ค่ะแต่พอมาถึงปีที่แล้วนะ 2024 สัดส่วนรายได้ที่จีนส่งออกของไปสหรัฐอเมริกามันเหลือแค่ 2.4% ของ GDP จีนเองสัดส่วนนี้เอาจริงๆมันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะเพราะว่า GDP มันใหญ่มากใช่ป่ะเพราะฉะนั้น 2.4% มันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆหรอกแต่มันก็น้อยลงมากแล้วค่ะจาก 7% นั่นหมายความว่าต่อให้อเมริกานะไม่ซื้อของอะไรจากจีนเลยจีนยังมีศักยภาพในการที่จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศตัวเองเติบโตต่อไปได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้จีนแบบได้เปรียบในการค้าการส่งออกการค้าขายกับประเทศนอกประเทศทั้งหมดก็คือจีนมีต้นทุนที่ถูกมากด้วยตัวจีนเองอยู่แล้วที่แบบเป็นต้นตำรับของ economy of scale คือขายให้เยอะๆแล้วก็ทำต้นทุนให้ต่ำที่สำคัญก็คือเมื่อ2 ปีที่แล้วไงที่จีนไปได้ซื้อน้ำมันราคาถูกจากรัสเซียมาหลังจากนั้นเขาก็แบบเป็นคู่รักใหม่ของโลกใบนี้กันไปเลยก็เลยทำให้จีนเหมือนติดอาวุธในเกมการส่งออกของโลกเลยส่วนประเทศอินเดียก็โดนทาริฟจากโดนัลด์ทรัมป์หนักเหมือนกันค่ะตอนแรกนะอินเดียโดนทาริฟไป 25% แต่คุยกันไปคุยกันมานะปรากฏว่าอเมริกาไปโทษอินเดียบอกว่าอินเดียอยู่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียซึ่งก็คืออเมริกาไม่ปลื้มแต่อินเดียก็บอกเลยว่าก็เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วกับเศรษฐกิจของอินเดียวันนี้ถ้าไม่ซื้อน้ำมันจากรัสเซียนี่สิแปลกเพราะฉะนั้นอินเดียไม่ผิดนะแล้วก็จะซื้อต่อไปอเมริกาเห็นอินเดียแบบท่าทีแบบนี้ก็เลยซัดเลยว่าโอเคภาษี 25% ไม่พอใช่ไหมจัดเพิ่มอีก 25% กลายเป็นตอนนี้อินเดียนะได้ภาษีกีดกันการค้าจากสหรัฐอเมริกาไปทั้งเลย 50%แต่
แต่อินเดียก็ดูไม่ได้หวั่นไหวอะไรนะคะพอที่แบบจะไม่ได้ขายของให้อเมริกาอะไรเยอะขนาดนั้นแล้วใช่ปะอินเดียหันหน้าเข้าหาจีนเลยค่ะไปแบบว่าทำความสนิทชิดเชื้อกับจีนมากขึ้นไปดูกันได้ในคลิปนี้นะคะจีนอินเดียรักกันดีตีกันแรงโอ้โหอันนี้ก็จะต้องไปดูว่าความสัมพันธ์ของคู่นี้มันจะขนาดไหนเพราะว่าเอาจริงๆคู่นี้เขามีข้อพิพาทกันมาแบบ5 ปีรวดที่แบบตีกันชายแดนมีคนเสียชีวิตอย่างนี้เลยนะแล้วก็อีกประเทศหนึ่งอยู่ในบริกส์เหมือนกันก็คือบราซิลก็โดนภาษีกีดกันการค้าไปตั้ง 50%แต่บราซิลก็ดูไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นเพราะว่าบราซิลเขาอยู่ในบริกส์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ต้องขายให้สหรัฐอเมริกาก็มีตลาดอื่นรองรับจะขายไปแบบจีนอินเดียอะไรก็ได้คือลูกค้าเขาเยอะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เจ็บปวดมากทีนี้ก็มาถึงประเทศที่ทรายบอกว่าเจ็บหนักสุดทั้งที่ตัวเลขภาษีกีดกันการค้าไม่ได้เยอะก็คือเยอรมันทั้งที่เยอรมันนะก็คืออยู่ใน G7 เป็นเพื่อนสนิทสหรัฐอเมริกาแล้วโดนตัวเลขภาษีก็แค่ 15% ทำไมถึงเจ็บอะไรมากมายขนาดนั้นเรามาดูตัวเลขที่แบบเบสิกสุดๆบอกภาพกว้างของเศรษฐกิจเยอรมนีเลยก็คือ GDP กันก่อนเลยค่ะเพราะว่า GDP growth หรือว่าอัตราการเติบโตของ GDP เยอรมันนะเนี่ยดูชาร์ตนี้เลยมันติดลบเยอะไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วแหละแต่มันก็ดูจะติดลบน้อยลงไปเรื่อยๆใช่ปะจนกระทั่งมาเนี่ยรอบที่เกิดภาษีกีดกันการค้าแบบบังคับใช้ขึ้นมาปุ๊บGDP เยอรมันถดถอยเลยทันทีคือล่วงลงไปเลยติดลบ 0.3% จากที่คาดการเอาไว้นะว่าจะติดลบแค่ 0.1% นี่คือเยอะเพราะว่าไอ้กำแพงภาษีกีดกันการค้าจากโดนัลด์ทรัมป์มันทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจใดๆในเยอรมนีที่เคยขายของให้อเมริกาเขาก็ต้องหยุดชะงักลงใช่ป่ะว่าแบบต่อไปนี้คือขายของให้อเมริกาได้ไม่มากเท่าเดิม 15% มันก็แมทเทอร์เธอถามว่าไอ้แผลเนี้ยที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่มันหนักแค่ไหนสำหรับเยอรมนีทรายนะเท่าที่ตามสถานการณ์เศรษฐกิจเยอรมนีมาเนี่ยทรายบอกเลยว่าเจ็บชนิดสาหัสเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมานึกภาพตามนะเยอรมนีจากที่เคยเป็นประเทศเศรษฐกิจอันดับ3ของโลกยิ่งใหญ่มากเป็นเจ้าอุตสาหกรรมในยุโรปเป็นพี่ใหญ่ของยุโรปMercedes-Benz BMW อะไรอย่างนี้นะของเยอรมันใครๆก็อยากได้อย่าง Volkswagen อะไรอย่างเงี้ยบริษัทยิ่งใหญ่ของเยอรมนีค่ะมันแบบซุดมันล้มมันต้องปลดคนจำนวนมากซึ่งเยอรมนีเคยเป็นประเทศที่มีค่าแรงสูงมากๆเพราะฉะนั้นคนที่เคยมีค่าแรงสูงมากๆแล้วอยู่ๆตกงานกันแบบกันหน่ำเป็นหมื่นคนอย่างเงี้ยเศรษฐกิจอยู่ยากซึ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะรัสเซียโจมตียูเครนใช่ป่ะแล้วสหรัฐอเมริกาก็ไปอายัดเงินของรัสเซีย300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในระบบ SWIFT แล้วก็สั่งคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งเยอรมันเป็นประเทศใน G7 ต้องคว่ำบาตรตามอยู่แล้วแต่เยอรมนีเนี่ยดั้งเดิมมาเลยก็คือเขามีข้อได้เปรียบในการผลิตคือเขามีน้ำมันราคาถูกกับรัสเซียและแต่ก่อนเขาก็มีความสัมพันธ์อันดีกับรัสเซียจนถึงขั้นที่ครั้งหนึ่งนะเยอรมันเคยเป็นหุ้นส่วนแก๊สพรอมของรัสเซียด้วยเพื่อที่จะแบบรักษาความมั่นคงความเสถียรทางพลังงานให้แบบมีราคาถูกแล้วก็มีพลังงานที่ราคาถูกใช้ตลอดไปเพื่อที่จะได้รักษาต้นทุนการผลิตให้มันต่ำเอาไว้แต่เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเยอรมันจะต้องคว่ำบาตรรัสเซียไปพร้อมๆกับสหรัฐอเมริกาด้วยเยอรมนีก็เลยต้องเลิกซื้อน้ำมันจากรัสเซียค่ะจริงๆตอนแรกไม่ได้เลิกขาดซะทีเดียวแต่จนสุดท้ายมันก็ขาดจนได้นะคะมันเหมือนกับการโดนตัดเส้นเลือดใหญ่ของตัวเองทิ้งไปเลยเกิดเป็นวิกฤตพลังงานในเยอรมนีค่าไฟแพงกระฉูดต้นทุนการผลิตแพงกระฉูดควบคุมไม่ได้แล้วก็สูญเสียความได้เปรียบในการแข่งขันทางการค้ากับต่างประเทศไปเลยกลายเป็นsick man of Europe ซึ่งหลังจากตอนนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าพื้นฐานทางเศรษฐกิจของเยอรมนีมันไม่ดีมากๆเนี่ยจากไหนรู้ไหมจาก unemployment rate ค่ะอัตราการว่างงานในเยอรมนีนะคะจะเห็นว่ามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะจนกระทั่งตอนนี้คนเยอรมนีนะคะว่างงานมากถึง 297,000 คนค่ะแล้วพวกโรงงานในเยอรมนีนะคะคือเขาก็แบบแห่ขนของทิ้งแผ่นดินแม่กันไปเยอะมากแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเจาะลึกถึงวิกฤตการเงินเยอรมนีว่ามันเป็นไงมาไงตั้งแต่อดีตนะคะทรายมีเล่าไว้ในกรุงเทพธุรกิจคลิปนี้ค่ะวิกฤตการเงินเยอรมัน sick man of Europe ไปกดดูกันแต่ทำไมรู้ป่ะ2 ปีที่ผ่านมาโดนตัดขาดจากน้ำมันราคาถูกก็ว่าเจ็บแล้วแต่2 ปีที่ผ่านมาอย่างน้อยเยอรมนียังสามารถขายของให้ตลาดที่ใหญ่ที่สุดของเยอรมันได้ก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะแต่พออยู่ๆมาเจอภาษีกีดกันการค้าจากสหรัฐอเมริกานะมันก็เลยแย่เรียกว่าความยับเยินทั้งหมดยังอยู่เพิ่มเติมก็คือขายของให้อเมริกาไม่ได้ด้วย
แล้วคราวนี้พอต้นทุนพลังงานมันแพงก็กลายเป็นว่าเงินเฟ้อเยอรมันมันก็ขึ้นมาด้วยแถมยังขายของให้อเมริกาไม่ได้ด้วยแล้วก็ไม่มีศักยภาพในการจะไปแข่งขันกับประเทศอื่นด้วยเพราะว่าต้นทุนมันสูงมากใช่ป่ะทีนี้ละเธอมันจะออกมาเป็นแบบว่าเหมือนผลตรวจสุขภาพเลยอะตัวเลขทางการเงินของเยอรมนีนะเดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยทีละอวัยวะอันเนี้ยดูแรงสุดเพราะว่าพอเยอรมันอ่ะขายของยากใช่ป่ะมันไม่ใช่แค่ขายของไปอเมริกาไม่ได้นะอย่างที่บอกไปว่ามันขายของไปประเทศอื่นก็ยากด้วยเพราะว่าต้นทุนมันสูงพอมันขายของไม่ค่อยได้ทีนี้ตัวเลขที่มันสะท้อนออกมาเลยก็คือตัวเลขการผลิตมันก็คือลงร่วงค่ะการผลิตภาคอุตสาหกรรมของเยอรมนีนะทำผลงานได้ด้อยกว่าที่คาดคิดเอาไว้มากค่ะชาร์ตนี้แสดงให้เห็นคาดการผลผลิตอุตสาหกรรมของเยอรมนีนะคะสีดำก็คือที่คาดการเอาไว้ว่ามันควรจะติดลบอยู่แค่เกือบ 0.2% แต่คาดการใหม่นะคะออกมาว่ามันอาจจะติดลบไปถึงเกือบ 0.4% แล้วถามว่าเราย้อนกลับไปนะทวนกันอีกทีความถดถอยของเยอรมนีเริ่มต้นมาจากตอนไหนเริ่มต้นมาจากอะไรก็เริ่มต้นมาจาก2ปีที่แล้วค่ะที่จะต้องตัดขาดน้ำมันพลังงานราคาถูกของรัสเซียนะคะทีนี้ถามเลยว่าแล้วไอ้หัวใจที่ทำให้เยอรมนีรุ่งเรืองมาได้เนิ่นนานนั้นอ่ะมันไปไหนมันไปจีนซื้อน้ำมันรัสเซียเยอะมากอีกส่วนหนึ่งก็คือไปอินเดียแล้วมันก็เลยทำให้จีนนะอย่างที่บอกว่ามีพลังงานราคาถูกใช่ไหมคะเหมือนทำให้จีนแบบติดใยเหล็กเลยทีนี้ไม่ใช่แค่เยอรมันหรอกค่ะเอาจริงๆประเทศอื่นๆก็สามารถที่จะเอาชนะเกมการส่งออกของจีนได้ยากอย่าเรียกว่ายากเลยเรียกว่าแทบจะทำไม่ได้เลยดีกว่าเพราะว่าใครจะไปมีต้นทุนได้ถูกเท่าจีนนะเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้แหละที่มันซ้ำเติมเยอรมันแบบแย่มากๆเพราะว่าตอนนี้เยอรมันขายของไปให้อเมริกาก็ยากกว่าเดิมใช่ไหมเพราะว่าต้นทุนตัวเองก็แพงอยู่แล้วแถมไปโดนภาษีกีดกันการค้าจากอเมริกาอีกก็ขายไปให้อเมริกายากถ้างั้นจะทำแบบที่จีนทำบ้างไม่ขายให้อเมริกาแล้วหันหน้าไปขายให้ประเทศอื่นก็ไม่ได้ไงเพราะว่าจีนทำแล้วจะไปแข่งกับจีนก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ได้เพราะว่าไม่มีใครทำต้นทุนได้ถูกสู้จีนหรอกยิ่งเยอรมันตอนนี้ไม่ต้องไปสู้เลยต้นทุนกับจีนเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้คู่แข่งสำคัญของเยอรมนีอุตสาหกรรมรถยนต์นะเอาจริงไม่ใช่อเมริกาหรอกจีนนี่แหละจีนเล่นมีทุกอย่างมีทั้งพลังงานราคาถูกได้ต้นทุนถูกมีทั้งแรงงานที่มีฝีมือและราคาถูกมีแร่เอิร์ธที่จำเป็นมากๆกับอุตสาหกรรมแบตเตอรี่ EV ที่เยอรมันไม่มีเพราะฉะนั้นตัดหมดทุกทางแล้วค่ะจะไปตลาดอเมริกาก็ยากจะไปตลาดจีนก็ไม่ได้หรือจะไปตลาดที่จีนไปแข่งกับเขาก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำถามต่อมาก็คือแล้วเยอรมนีจากนี้จะขายของให้ใครทางเดียวที่เยอรมนีเหลือที่ยังไม่ได้พูดไปเมื่อกี้คือขายในประเทศตัวเองเท่านั้นค่ะทีนี้ถ้าจะมาขายของในประเทศตัวเองแปลว่าเยอรมนีจะต้องพึ่งพาอัตราการบริโภคภายในประเทศใช่ป่ะแต่นึกสภาพนะนึกถึงใจเขาใจเราสมมุติว่าเรายังรู้เลยว่าเศรษฐกิจของเยอรมนีวันนี้มันไม่ดีแล้วถ้าเป็นเรารู้ว่าเศรษฐกิจของบ้านเรามันแย่เราจะใช้เงินไหมคะเราก็ไม่ใช้เงินไงคะต่อให้ทำงานหาเงินมาได้เราก็จะออมทรัพย์เก็บเอาไว้ค่ะมันก็เลยทำให้อัตราการบริโภคภายในประเทศเยอรมนีเนี่ยนะคะมันร่วงด้วยแล้วพอผู้บริโภคเนี่ยไม่เอาเงินออกมาจับจ่ายใช้สอยเงินหมุนเวียนในประเทศมันก็จะยิ่งลดลงแล้วมันก็จะลูปเป็นแบบนี้ค่ะทำให้เศรษฐกิจมันแย่ลงไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงการลงทุนของภาคธุรกิจในเยอรมนีวันนี้นะคะลดลงอย่างมีนัยสำคัญเลยติดลบอยู่ที่ลบ 1.4%แปลว่ามาถึงจุดนี้แม้กระทั่งผู้บริโภคภายในประเทศเยอรมนีเองก็ไม่พร้อมที่จะเป็นฟันเฟืองที่จะช่วยผลักดันเศรษฐกิจเยอรมนีให้กลับมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำถามต่อไปก็คือขายให้อเมริกาไม่ได้ขายให้จีนไม่ได้ขายให้ประเทศที่จีนไปขายให้ก็ไม่ได้ขายให้ผู้บริโภคในประเทศตัวเองก็ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นใครจะเป็นลูกค้าของเยอรมนีฉุกเฉินแล้วไหมคำตอบก็คือไม่มีใครเหลือจะเป็นลูกค้าของเยอรมนีได้อีกแล้วนอกจากรัฐบาลเยอรมนีเองค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะที่เรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายของเยอรมนีก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าประเทศที่แห้งเหือดเนี่ยอาจจะกำลังต้องการนักการเมืองเลือดร้อนสักหน่อยเข้ามาอุ่นสถานการณ์ในประเทศค่ะแล้วก็พอดีเลยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ของประเทศเยอรมนีที่เพิ่งรับตำแหน่งมาไม่กี่เดือนนี้นะคะลาสคลิงเบลค่ะคนนี้เขาบอกเลยนะคะว่าผมไม่เห็นคุณค่าของการเก็บเงินเอาไว้โดยที่ไม่จ่ายมันออกไปนะคำพูดนี้ของคลิงเบลมาพร้อมกับอะไรรู้ไหมครับมาพร้อมกับแผนการใช้จ่ายงบประมาณรัฐบาลของเยอรมนีแบบ
ขาดดุลครับมีแผนการใช้จ่ายแบบขาดดุลสูงถึง 850,000 ล้านยูโรก็คือพูดเลยจัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอัดเงินเข้าระบบหรือว่ากู้เงินออกพันธบัตรรัฐบาลจัดเต็มมันก็เลยทำให้ส่วนนี้นะคะกลายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการลงทุนภาครัฐบาลเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 0.8%นิดนึงซึ่งส่วนนี้ถ้าเป็นไปตามคาดการณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ของเยอรมนีแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจของเยอรมนีเนี่ยมันกลับพลิกฟื้นขึ้นมาได้ไม่สั้นก็ยาวแหละแต่ก็จะเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาได้เพราะงบประมาณขาดดุลหนี้และการอัดเงินนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขงบประมาณรัฐบาลของเยอรมนีกันหน่อยดีกว่าค่ะว่ามันถึงไหนแล้วตอนนี้ก็อยู่ในแดนขาดดุลนะคะคือติดลบ 2.8% เอาจริงถือว่า 2.8% ไม่แย่เป็นตัวเลขที่โอเคทีเดียวสำหรับประเทศใหญ่เพราะถ้าเกิดไปเทียบกับสหรัฐอเมริกาก็ติดลบอยู่เกือบ 7% แล้วนะคะรัฐบาลเยอรมนีก็เลยมีแผนที่จะแบบใช้จ่ายมันเพิ่มเติมอีกเพื่อที่จะได้กระตุ้น GDP ของประเทศซะหน่อยแผนการใช้จ่ายของรัฐบาลเยอรมนีตอนนี้นะคะก็มีทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานมีทั้งเรื่องการอัดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจมีทั้งเรื่องการทหารค่ะเพราะนาโต้เขาเปลี่ยนนโยบายใหม่จากเดิมที่เขาให้จ่าย 2% ของ GDP ประเทศซึ่งแต่ละประเทศก็แทบจะไม่มีจ่ายกันอยู่แล้วนะคะเพิ่มไปเป็น 5% ต่อ GDP โอ้โหนโยบายงบใหม่ใช้ไรกว่าเดิมเจ็บกว่าเดิมแหละและแผนการใช้จ่ายทั้งหมดนี้นะคะก็มีความเป็นไปได้ว่าจะทำให้งบประมาณรัฐบาลของประเทศเยอรมนีที่ตอนนี้ติดลบอยู่ 2.8% จะลงแบบเร็วมากเลยนะคะภายในปีนี้คาดการณ์ว่าจะติดลบแบบลบ 3.3% และปีหน้าก็คาดการณ์ว่าจะติดลบแบบลบ 3.6 และลบ 3.8% เลยค่ะซึ่งจากข้อมูลนี้นะคะก็บอกนักลงทุนเลยว่าถ้าเกิดว่าใครลงทุนในสินทรัพย์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเยอรมนีตอนนี้แล้วทราบข้อมูลนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมกันหน่อยก็ได้นะคะก็จะพอทราบกันได้คร่าวๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าสินทรัพย์อะไรเหล่านี้เนี่ยมันเกิดพลิกกลับตัวเพิ่มขึ้นมันกลับตัวกลายเป็นเพิ่มขึ้นมาได้เพราะเหตุผลนโยบายการกระตุ้นของรัฐบาลไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างพื้นฐานทางเศรษฐกิจและมีความเป็นไปได้ว่าถ้ามันกลับตัวขึ้นมาแบบเฟี้ยวฟ้าวขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันเพราะอัดเงินเพราะกู้เพราะการกระตุ้นมันก็เลยอาจจะไม่ยาวก็ได้นะคะ